like everything about you. Everything about you. ที่สุดแห่งรถสปอร์ตซีดานนะคะต้องยกให้กับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้เลยค่ะกับเลขไมล์เพียงแค่ 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะกับราคาที่คุณจะร้องว้าวเลยทีเดียวค่ะประหยัดกว่าออกรถป้ายแดงไปตั้ง1 ล้านกว่าบาทกับรถเพียงแค่5 เดือนเท่านั้นพร้อมแล้วที่จะไปรับชมความสวยของเขาหรือยังคะไปดูกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือรถที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะกับรถเข้าใหม่ของเราค่ะ Mercedes-Benz CLS300d AMG นะคะและแน่นอนค่ะว่ารุ่นนี้นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นรถรุ่นที่ออกแบบมาได้สวยที่สุดแล้วตูนก็มั่นใจเลยค่ะว่าต้องสะกดทุกสายตาบนท้องถนนแน่นอนยิ่งเขามาพร้อมกับสีดำสุดสวยแบบนี้นะคะให้ความหรูหราแบบที่สุดเลยค่ะลักษณะตัวรถของเขานะคะจะเป็นสปอร์ตซีดานแบบคูเป้ค่ะที่สามารถใช้งานได้4 ประตูแต่ลักษณะตัวรถนะคะจะมีความสโลปค่ะทำให้มีความเป็นสปอร์ตนะคะแล้วซีรีส์ของรถรุ่นนี้นะคะอยู่ในไทป์ของ S Class ค่ะซึ่งมีความหรูหราอยู่แล้วนะคะแต่มีลักษณะเป็นทรงสปอร์ตทำให้ตอบโจทย์การใช้งานของใครหลายๆคนมากขึ้นออปชั่นคันนี้จัดเต็มมากๆเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ที่เป็นชุดแต่ง AMG ของเขาค่ะมาพร้อมกับดิฟฟิวเซอร์ด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ AMG กระจังด้านหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าแบบใหม่ด้วยนะคะดาวสัญลักษณ์ Mercedes-Benz เป็นแบบดาวดิสโทนิกระบบไฟหน้าของเขาก็เป็นระบบ Multibeam ค่ะระบบใหม่ล่าสุดของ Mercedes-Benz เลยนะคะตัวล้อค่ะจะเป็นล้อ AMG ลายดาว5 ก้านนะคะขนาด19 นิ้วมีความสวยใหญ่เต็มซุ้มล้อด้านบนของเขาค่ะมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะคะที่จะช่วยเพิ่มให้ห้องผู้โดยสารดูโอ่งโถงแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นลักษณะตัวรถนะคะกระจกจะเป็นแบบเฟรมเลสทั้ง4 บานพร้อมกับระบบ Keyless Go Package ด้านหลังนะคะเพิ่มความสวยสปอร์ตแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ CLS มากๆนั่นก็คือดีไซน์ไฟท้ายแล้วก็สรีระด้านท้ายของเขาและคันนี้นะคะเสริมหล่อมาอีก1 อย่างค่ะนั่นก็คือตัวดาร์คเทลข้างหลังนะคะที่จะเป็นวัสดุแบบตัวคาร์บอนเคฟลาร์และด้านล่างของเขานะคะก็เป็นดิฟฟิวเซอร์ท้ายปลายท่อคู่ของ AMG ดีไซน์ใหม่ด้วยค่ะรถคันนี้นะคะสวยตอบโจทย์มากๆใครนะคะกำลังมองหาหรือว่าตามหา CLS 300d สีดำสวยๆสัก1 คันเลขไมล์น้อยๆต้องรีบสแกน QR Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะและสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะมาพร้อมกับขุมพลังดีเซลที่ใครหลายๆคนรอคอยเลยค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล4 สูบขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซีกับอีก245 แรงม้าเลยนะคะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ9 สปีดเป็นเกียร์เจเนเรชันใหม่ของ Mercedes-Benz เลยค่ะเครื่องยนต์ตรงนี้นะคะมีสมรรถนะที่ดีมากๆอัตราเร่งก็ดีนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยที่สำคัญนะคะคันนี้ลดเพียงแค่5 เดือนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมสวยเหมือนใหม่มากๆนะคะและก็ประหยัดกว่าไปออกรถใหม่ตั้ง1 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าจะหรูหราแล้วก็ออปชั่นจัดเต็มขนาดไหนค่ะสำหรับดีไซน์ภายในนะคะต้องบอกว่าสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะก็เขานะคะเป็นรถเพียงแค่5 เดือนเท่านั้นมองผิวเผินนะคะนึกว่านั่งอยู่ในรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์สัก1 คันเลยค่ะเบาะของเขานะคะจะเป็นทรงสปอร์ตบัคเก็ตซีทนะคะแต่เป็นสีใหม่ค่ะเป็นสีแดงทูโทนนะคะสลับกับสีดำตรงกลางคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะรวมถึงตัวแผงประตูทั้งหมดก็เป็นสีเดียวกันที่วางมือตรงนี้นะคะพร้อมกล่องใส่ของก็เป็นสีแดงด้วยค่ะสวยสปอร์ตหรูหรามากๆและทีมของเขานะคะรวมถึงคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นตัว Black Ashwood ดีไซน์ใหม่สีใหม่ค่ะให้ความสวยมากๆทีเดียวนะคะหน้าจอเป็นแบบ Wide Skin Cockpit ค่ะมีความกว้างถึง 12.3 นิ้วเลยนะคะพร้อม Heads Up Display พวงมาลัย Multifunction นะคะมีความสวยมากๆจับกระชับมือสุดๆเลยค่ะดีไซน์ช่องแอร์นะคะจะมีไฟ Ambient Lighting นะคะส่องสว่างออกมาด้วยแล้วไฟเรือนแสงในห้องผู้โดยสารนี้นะคะสามารถปรับได้ถึง64 เฉดสีปรับวอลลุ่มการใช้งานก็ได้หน้าจอนะคะจะเป็นจอดิจิตอลแบบคอมมานด์ด้วยค่ะเชื่อมต่อในส่วนของแอปพลิเคชัน Mercedes-Benz มีนะคะใช้งานได้และที่สำคัญนะคะออปชันที่แอดเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าคันนี้เป็นรถใหม่มากๆนั่นก็คือตัว By Sport Assist ค่ะทำงานควบคู่กับตัว Lane Keep นะคะและก็มี Heads Up Display ด้วยนะคะกล้อง360 องศารอบคันตัว Parking Pilot นะคะระบบการช่วยจอดอัตโนมัติตัว Dynamic Select นะคะที่สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ถึง5 โหมดเลยค่ะเครื่องเสียงคันนี้ได้ Burmester ด้วยนะคะเป็นเครื่อง
รื่องเสียงแบบไฮเอนด์เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมตัว Memory Package ออปชั่นข้างหน้าจัดเต็มมากๆเลยค่ะพื้นที่ด้านหลังนะคะมีความกว้างโปร่งโอ่งโถงค่ะสามารถนั่งได้อย่างสบายพร้อมที่พักมือสบายๆนะคะแล้วก็รุ่นนี้ไม่มีคอนโซลกั้นตรงกลางแล้วค่ะทำให้ขึ้นลงสะดวกทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาและนอกเหนือจากออปชั่นเพิ่มเติมที่ By Sport มีมาให้แล้วนะคะรุ่นนี้ยังมีตัว Wireless Charger อีกด้วยค่ะเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะคะที่สำคัญรถคันนี้ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะเป็นรถเพียงแค่5 เดือนเท่านั้นกับเลขไมล์เพียงแค่ 8,860 กิโลเมตรเท่านั้นและราคาสุดพิเศษเลยนะคะที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 3,600,000 กับอีก 90,000 บาทแล้วก็เป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์ด้วยรถสวยๆแบบนี้ประหยัดกว่าออกรถใหม่ตั้ง1 ล้านต้องรีบแล้วนะคะขอย้ำกับความหรูหราลักชัวรี่กับปอร์ตซีดานคันนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะกับสีดำสุดสวยเลยค่ะภายในเป็นสีแดงรถเพียงแค่5 เดือนเท่านั้นนะคะประหยัดกว่าออกรถใหม่นะคะไปตั้ง1 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะพลาดแล้วจะเสียใจกับ CLS300d สุดสวยคันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ